วัสดีค่ะนิกค่ะสวัสดีครับไมค์ครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษชื่อว่าน้องเฮนรี่ค่ะเขาจะมาช่วยพวกเราทำเทียนเจลค่ะนี้เราซื้อมาที่ขังใหม่จังหวัดนครราชสีมากล่องนี้นะคะเซ็ตนี้ค่ะราคา80 บาทแต่ถ้าทุกคนอยากทำ2 คนก็ซื้อ150 บาทเขาก็มีให้ค่ะอยู่ในแผนกหนังสือนะครับเขาชั้น3เนาะชั้น3ตรงข้ามร้านตุ๊กตาหมาครับโอเคค่ะเรามาเก็บกันเลยค่ะว้าวกระเด็นลงมาเลยอันนี้เขาก็จะเป็นวิธีทำค่ะพี่ไมค์จะอ่านอันนี้ให้ดูค่ะการทำเทียนเจลนะครับ อุปกรณ์ประกอบด้วยเทียนเจลเกรด A ไหนเทียนเจลเกรด A อยู่นี่ค่ะอย่านี่เป็นสีใสๆแล้วรูปสี่เหลี่ยมเขาจะแพ็คมาให้แล้วก็ไส้เทียนพร้อมฐานไส้เทียนพร้อมฐานนี่ค่ะอันนี้จะเป็นไส้เทียนนะคะไส้เทียนอันนี้ก็จะเป็นฐานครับจะเป็นอันเล็กๆแล้วก็ภาชนะสำหรับต้มเจลใช้หม้อใช้อะไรก็ได้ที่สามารถต้มแต่เราไม่ใช้แล้วเพราะว่าถ้าเราใช้นะคะเราไม่สามารถใช้ทำอาหารได้อีกเลยเพราะว่าเทียนเจลมันไม่สามารถกินได้ครับค่ะแก้วใสไม่ใช่ดิเตาสำหรับต้มเจลเตาจะเป็นในห้องครัวครับแล้วก็แก้วใสหรือแก้วสีแบบต่างๆแก้วใสนี่ค่ะที่เขาจะเตรียมมาให้ปืนยิงกาวหรือกาวตาช้างนี่นะคะ เราไม่มีปืนยิงกาวเราไม่มีปืนยิงกาวเลยใช้กาวตาช้างแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งตามสไตล์นะครับนี่นะคะก็จะมีทรายสีฟ้านะคล้ายๆกับกากเพชรเลยครับแล้วก็เป็นทรายสีน้ำเงินแล้วก็เป็นทรายสีม่วงแล้วก็เป็นทรายสีเขียวสวยแล้วก็เป็นสีเหลืองชอบแล้วก็จะเป็นหินสีค่ะจะเป็นหินแบบสีนะคะที่เขาเอาไว้ตกแต่งเวลาปลูกต้นไม้ค่ะแล้วก็จะเป็นหอยแล้วก็จะเป็นตัวปลาฟรุ้งฟริ้งเล็กมากเลยค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะเราก็จะอ่านวิธีทำไปแล้วก็ทำไปนะคะมาเริ่มทำวิธีแรกเลยล้างแก้วที่ต้องการทำชิ้นงานให้สะอาดแต่ว่าให้แห้งสนิทแต่ว่ามันสะอาดอยู่แล้วก็เลยจะไม่ล้างนะคะเสร็จที่ถึงฐานไส้เทียนกับแก้วโดยกาวรอให้แห้งนี่ค่ะเป็นฐานนี่ค่ะฐานมันจะมีรูนะจะมีรูแล้วก็จะมีไส้เทียนนะคะ แล้วเราก็เสียบลงไปค่ะเอาไส้เทียนอันนี้ก็กดเสร็จแล้วค่ะแล้วทีนี้เราก็จะทากาวตาช้างโอเคแล้วก็ติดเข้าไปในแก้วใช่เลยตอนนี้ค่ะเราก็เสียบเสร็จแล้วค่ะต่อไปอ่านขั้นตอนที่3เลยตักทรายใส่แก้วเดี๋ยวเราจะใส่หินสีนะคะที่เขาเตรียมมาให้แล้วเราค่อยใส่หอยค่ะโอเคใส่สีไปเลยสีสักประมาณน้อยเกินใส่ไปโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะอย่ายกแก้วโอเคอย่ายกแก้วค่ะต่อไปเราใส่หอยค่ะที่เหลือเราก็สามารถเก็บไว้เล่นได้ไม่ใช่ปากแข็งวางโอเคสเต็ปต่อไปนำเทียนใส่ในหม้อเปิดเตา
และคราวนี้เราก็ต้องเข้าไปในห้องครัวครับ ค่ะ ไปในห้องครัวกัน ตั้งเทียนใส่ในหม้อเปิดเตาใช้ไฟอ่อน แล้วต้มเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่เข้าไปค่ะใส่ไปตรงกลางย่าเซ็นไปให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้มันแห้งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงค่ะ นะครับพอมาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับเขาก็จะบอกว่าตั้งทิ้งไว้พอใกล้เย็นเจลก็จะเริ่มหนืดหากจะใส่ปลาก็ ใส่ได้เลย ใส่ปลาให้เลยก็สามารถ ใส่ ทำให้โดยค่อยๆ กด กด ล ล ง ง ไป ไป ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ปลาไปแล้วค่ะเพราะว่าเจลเราเริ่มหนืดๆแล้วค่ะเราก็เลยใส่เข้าไปนะคะแล้วเราก็เอาเจลที่มันติดกับขอบนะคะโปะมันไปอีกชั้นหนึงค่ะโปะตรงตัวปลาไปนะก็มันก็จะติดอยู่แบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะกับการทำเทียนเจล ตอนนี้นะคะเราก็รอไปสักพักนะคะ เจลมันก็เริ่มแห้งนะคะ ถ้าเรารอยิ่งนานเท่าไหร่นะคะเจลมันก็ใสเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็จะเห็นคล้ายๆกับปลาลอยได้ครับ ปลาโรยได้ค่ะ สามารถเราสามารถนะคะ มันเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันเป็นหน้าตาอย่างนี้ เหลืองอะเหลืองฟ้าเขียวม่วงแล้วก็น้ำเงินครับ ใช่ จริงๆข้างใต้มันก็มีสีม่วงอยู่นะแต่ว่าโดนสี ต้นนี้ต้นสีอื่นมันทำไปแล้วเนาะสวยมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ กับเทียนเจลค่ะสวัสดีค่ะ